เดี๋ยวเราจะไปไหนนะวันนี้กำลังจะเดินไปที่น้ำตกตอนนี้อุณหภูมินะโกฟอร์ดเดี๋ยวว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับพี่น้อง-16จริงป่ะฟีลลิ่งหรือว่าของจริงอุณหภูมิ-12แต่ว่าฟิลไลท์-16แม่เจอลมแรงด้วยนะครับลมแรงมากเราจะพยายามเก็บร่างนะครับเดี๋ยว